ในเอพิโซดที่แล้วผมก็ได้พาทุกคนเดินทางมากับรถไฟขบวน City of New Orleans มาถึงเมืองนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาโดย EP นี้ผมก็จะพาทุกคนเดินเที่ยวย่าน Bourbon Street ในวันอีสเตอร์ไปดูว่าจะมีความคึกคักขนาดไหนจากนั้นผมก็จะพาไปเดินชมแจ็คสันสแควร์ริม Mississippi River แล้วก็ปิดท้ายด้วยการรีวิว Element Hotel by Westin ในดาวน์ทาวน์นิวออร์ลีนส์กันครับผมก็ได้เอากระเป๋าไปเก็บไว้ในห้องแล้วซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวห้องพักในตอนท้ายของ EP นี้สำหรับบ่ายวันนี้ผมจะพาไปเดินเที่ยวย่าน Bourbon Street กันก่อนครับโดยตอนนี้ผมก็กำลังเดินอยู่ที่ Canal Street ซึ่งเป็นถนนสายหลักของดาวน์ทาวน์นิวออร์ลีนส์โดยตรงกลางของ Canal Street ก็จะมีสตรีทคาร์วิ่งอยู่ครับสองข้างทางก็จะมีร้านอาหารร้านของฝากและโรงแรมต่างๆส่วนนี้ก็คือร้าน IHOP หรือ International House of Pancake ซึ่งก็เคยมาเปิดที่ไทยอยู่พักหนึ่งที่มุมจอด้านซ้ายระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่ก็มีโฮมเลสที่กำลังจะปัสสาวะออกมาพอดีครับก็ไม่แปลกใจว่าที่ทางเดินจะมีกลิ่นปัสสาวะอยู่เนืองๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่สี่แยก Canal Street กับ Bourbon Street เดี๋ยวจะเดินเข้าไปใน Bourbon Street กันครับในช่วงบ่ายๆของวันนี้ก็อาจจะดูคึกคักกว่าปกติหน่อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 เมษายนซึ่งเป็นวันอีสเตอร์สำหรับ Bourbon Street หรือทั้งเมืองนิวออร์ลีนส์ก็จะคึกคักที่สุดในช่วงเทศกาลมาร์ดิกราในเดือนมีนาซึ่งโรงแรมก็จะมีราคาแพงมากๆครับโดยในเทศกาลมาร์ดิกราบนระเบียงสองข้างทางที่ทุกคนเห็นก็จะเต็มไปด้วยผู้คนพร้อมกับสร้อยคอหลากสีระหว่างที่เดินก็จะเห็นคนใส่หมวกใส่คอสตูมต่างๆหรือจะสวมหูกระต่ายบนหัวซึ่งกระต่ายก็เป็นสัญลักษณ์ของวันอีสเตอร์ทางด้านขวาก็เป็น Royal Sonesta Hotel ซึ่งทีแรกก็กะจะจองอยู่ครับราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่พอเห็นโลเคชันแล้วก็คิดถูกครับที่ไม่ได้จองแต่ถ้าใครที่จะมาแบบเน้นดื่มเน้นดริงก์ก็อาจจะเป็นออปชั่นที่ดีครับใน Bourbon Street และถนนรอบข้างก็จะเต็มไปด้วยผับบาร์ซึ่งสำหรับผมก็จะพาชมแต่ด้านนอกเพราะว่าผมไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ครับก็คิดว่าตอนกลางคืนน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับแต่ปกติผมจะไม่ค่อยออกไปไหนในตอนกลางคืนถ้าไม่จำเป็นเพราะการเที่ยวของผมก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกครับผมก็พามาเดินชมบรรยากาศครับก็คิดซะว่ามาเดินเที่ยวกับผมแล้วกันครับก็มีทหารในยูนิฟอร์มมาเดินเที่ยวด้วยครับ เวลาที่เดินใน Bourbon Street ก็จะเห็นอาคารที่มีระเบียงเหล็กดัดที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
หน้าที่ของมันในอดีตก็สำหรับเอาไว้ยืนรับลมชมวิวแต่ในปัจจุบันมันคือเวทีหลักที่ผู้คนจะออกมายืนโยนสร้อยลูกปัดหรือบีชในเทศกาลมาดิกราครับเดี๋ยวผมก็จะเดินไปถึงแค่ถนนเซนต์แอนแล้วก็จะเดินเลี้ยวขวาไปที่แจ็คสันสแควร์มองไปทางโน้นก็จะเห็นยอดของมหาวิหารเซนต์หลุยส์อยู่ไกลๆครับมองย้อนกลับไปที่โบเบิลสตรีทก็จะได้บรรยากาศความคึกคักของผู้คนโดยมีฉากหลังเป็นตึกสูงๆในย่านดาวน์ทาวน์เดินมุ่งหน้าไปที่แจ็คสันสแควร์กันเลยตอนนี้ผมก็เดินเลาะริมรั้วทางซ้ายของมหาวิหารเซนต์หลุยส์มุ่งหน้าไปที่ดีแคเทอร์สตรีทมาถึงด้านหน้าของมหาวิหารเซนต์หลุยส์เดี๋ยวเดินเข้าไปในแจ็คสันสแควร์กันตรงนี้ก็คือแจ็คสันสแควร์เป็นศูนย์กลางของย่านเฟรนช์ควอเตอร์เดิมมีชื่อว่าพลัสดามหรือที่แปลว่าลานสวนสนามใช้เป็นสถานที่สำหรับกองทัพทำพิธีการของเมืองและยังเป็นลานประหารชีวิตนักโทษในอดีตด้วยโดยในปี 1851 ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คสันสแควร์เพื่อเป็นเกียรติแก่นายพลแอนดรูว์แจ็คสันซึ่งต่อมาก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 7 ของสหรัฐโดยที่ใจกลางของสวนก็จะมีอนุสาวรีย์หล่อทองแดงของนายพลแจ็คสันขี่ม้าตั้งตระหง่านเป็นแลนด์มาร์คอยู่ครับเดี๋ยวผมก็จะเดินข้ามถนนไปฝั่งโน้นเพื่อที่จะไปถ่ายรูปวิวสวยๆของแจ็คสันสแควร์และมหาวิหารเซนต์หลุยส์จะสังเกตว่าโลโก้ของนิวออร์ลีนส์จะมีรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่ก็เพราะว่านิวออร์ลีนส์ได้รับฉายาว่า Crescent City หรือเมืองพระจันทร์เสี้ยวซึ่งมาจากภูมิศาสตร์ของตัวเมืองโดยที่ย่านเมืองเก่าดั้งเดิมของนิวออร์ลีนส์ถูกสร้างบนพื้นที่ราบลุ่มที่ถูกโอบล้อมด้วยโค้งน้ำขนาดใหญ่ของแม่น้ำมิสซิสซิปปีเมื่อมองจากมุมสูงทางอากาศหรือในแผนที่เส้นโค้งของแม่น้ำที่โอบรับตัวเมืองจะโค้งมนเป็นรูปครึ่งวงกลมที่ดูเหมือนพระจันทร์เสี้ยวพอดีที่จุดนี้ก็สามารถถ่ายรูปแจ็คสันสแควร์และมหาวิหารเซนต์หลุยส์ได้อย่างเต็มๆแบบนี้วันนี้สภาพอากาศก็ขมุกขมัวหน่อยครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆเดี๋ยวผมจะพามาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ท้องฟ้าสดใสครับหน้าตาก็จะดูเหนื่อยๆหน่อยครับเพราะว่าตั้งแต่เดินทางมาก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลยเดี๋ยวผมก็จะเดินข้ามทางรถไฟไปที่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีรางรถไฟตรงนี้ก็จะมีรถสตรีทคาร์ผ่านแล้วก็เหมือนรถไฟก็จะใช้รางนี้ด้วยเหมือนกันนะครับพอเดินข้ามมาก็จะเป็น The Moonwalk Riverfront Park ซึ่งก็จะมีลานบันไดที่สามารถนั่งชมวิวแม่น้ำมิสซิสซิปปีได้ครับบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกเหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีลานประหารชีวิตของชองแบปติสต์โรโดที่2อยู่ด้วยครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกครั้งในตอนที่รวบรวมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของนิวออร์ลีนส์ครับสะพานที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ Crescent City Connection หรือคนท้องถิ่นมักเรียกว่า The Connection
ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่เชื่อมระหว่างตัวเมืองนิวออร์ลีนส์ฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นย่านธุรกิจและ French Quarter กับฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นย่านอยู่อาศัยและเมืองแอลเจียร์สซึ่งในวันที่ 31 สิงหาปี 2005 หลังจากที่นิวออร์ลีนส์ถูกน้ำท่วมจากเฮอริเคนแคทรีนาสะพานนี้ก็กลายเป็นจุดขัดแย้งทางสังคมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เมื่อผู้ประสบภัยชาวนิวออร์ลีนส์พยายามเดินข้ามสะพานหนีน้ำท่วมไปยังฝั่งเวสต์แบงก์แต่ถูกตำรวจติดอาวุธฝั่งนั้นตั้งแบรีเออร์บล็อกไม่ให้ข้ามและยิงเตือนจนต้องถอยร่นกลับมาเรือที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเรือสตีมโบ๊ท Natchez เป็นเรือกลไฟที่ล่องแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นเรือในเอพิโซดถัดไปครับเดี๋ยวผมก็จะเดินกลับโรงแรมแล้วครับในนิวออร์ลีนส์ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยมอสและเฟิร์นแบบนี้เยอะครับเดินข้ามถนนกลับไปที่ Bourbon Street ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายของ Jackson Square ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ The Cabildo Museum ตั้งอยู่ติดกับมหาวิหารเซนต์หลุยส์เดินกลับเข้ามาที่ Bourbon Street นะครับทางด้านขวาจะเป็นโรงแรม Four Points by Sheratonบนถนนก็มีคนมาจัดการแสดงอยู่ครับซึ่งก็จะเรียกคนที่เดินไปเดินมาไปร่วมสนุกด้วยพอร่วมสนุกแล้วก็จะต้องให้ทิปกับคนที่แสดงด้วยครับIt's only one or two black guys. We cannot hurt all of you. Come on, y'all. Don't be socially awkward. Make sure the rich white people in front. Get them behind those orange cones. Behind the orange cones, y'all. Behind the orange cones. All right. กำลังเดินกลับไปทาง Canal Street ครับไมเคิล แจ็คสันก็มาเหมือนกันครับในการมาเดินเที่ยวถนนนี้ก็ปลอดภัยอยู่ครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องการโดนล้วงกระเป๋าด้วยส่วนตอนกลางคืนก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นครับข้ามถนนไปแนวสตรีทมาแล้วครับกับฝั่งนี้ก็จะเป็นร้าน CVS ส่วนทางฝั่งโน้นก็จะเป็นร้าน Walgreensผมก็มายืนรอสตรีทคาร์เพื่อที่จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งก็รอมานานมากแล้วครับน่าจะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาสักทีสุดท้ายก็ตัดสินใจเดินไปดีกว่าครับถามว่าถนนที่นี่น่ากลัวไหมถ้าเกิดในเวลาที่สว่างมันก็ดูไม่น่ากลัวนะครับแต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนก็ไม่แน่เดินมาจนจะถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วสตรีทคาร์ก็เพิ่งจะวิ่งไปที่ Canal Street ซึ่งก็อีกนานเลยครับกว่าจะวนกลับมาทางนี้ในย่านดาวน์ทาวน์ถึงแม้จะมีตึกสูงแต่ก็ยังมีความร่มรื่นอยู่ครับเดินข้ามถนนไปก็จะถึง Rouses Market ครับผมก็มาซื้ออาหารทานตอนเย็นแต่เขาจริงซื้อไก่ทอดกล่องเดียวก็ทานได้หลายมื้อเลยครับซื้อของเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดินกลับโรงแรมกันพอมืดก็เริ่มน่ากลัวเหมือนกันครับมันมีคนโฮมเลสอยู่ตามถนนเยอะด้วยโรงแรมที่ผมพักก็คือตึกสูงๆที่อยู่ข้างหน้านั้นครับในดาวน์ทาวน์ก็จะมีลานจอดรถอยู่หลายที่เลยทั้งที่เป็นลานแบบนี้และเป็นแบบในอาคารจอดรถซึ่งบอกได้เลยครับว่าคิดดีๆก่อนเช่ารถหรือขับรถมาเพราะว่าที่นี่ที่จอดรถแพงมากมาถึงโรงแรมแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวโรงแรมกันในทริปนี้ผมก็พักที่โรงแรม Element by Westin
ห้องพักของผมก็จะอยู่ที่ชั้น 12 โดยห้องพักก็จะอยู่ระหว่างชั้น 11 ถึง 18 โรงแรมเขาก็จะมีขนมปังบาเกตกับชีสให้ได้หยิบทานด้วยมาถึงห้องของผมแล้วครับห้อง 1218 โดยห้องนี้ก็จะเป็นห้องประเภท Executive King Room ในห้องก็จะมีเตียงขนาด King Size มีโซฟาเดี่ยวสำหรับนั่งเล่นมีทีวีอยู่ที่ปลายเตียงสำหรับที่นอนก็จะเป็น Westin Heavily Bed หัวเตียงก็จะมีนาฬิกากับรีโมททีวีโซฟาที่นั่งได้คนเดียวพร้อมกับโต๊ะเล็กๆครับภายในห้องก็จะมีโต๊ะทำงานให้ด้วยในตู้เสื้อผ้าก็จะมีโต๊ะรีดผ้าเตารีดและตู้เซฟในห้องก็จะมีแพนทรีและชุดครัวครบเซตจะมีตู้เย็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟชุดจานชามแก้วน้ำที่ปิ้งขนมปังข้างล่างก็เป็นซิงค์ล้างจานตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟแล้วก็มีเกลือกับพริกไทยไว้ด้วยครับด้านล่างก็จะมีเครื่องล้างจานส่วนภายในตู้เย็นก็จะว่างๆแบบนี้ครับภายในห้องก็จะมีสมาร์ททีวี 52 นิ้วและรีโมทของ Marriott ไปชมห้องน้ำกันครับห้องน้ำก็ขนาดมาตรฐานแต่ไม่มี amenity อะไรเลยครับผมโทรไปขอคัตเติ้ลบัตยังไม่มีเลยโซนอาบน้ำก็จะมีที่กั้นอาบน้ำครับแล้วก็มีสบู่แชมพูแล้วก็ครีมนวดไปดูวิวกันครับวิวที่ผมได้ก็เป็นวิวตึกจอดรถและเครื่องปรับอากาศส่วนด้านบนก็จะเป็นวิวเมืองสำหรับโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมค่อนข้างใหม่ครับเพิ่งเปิดได้เมื่อเดือนเศษๆเท่านั้นเองระบบอะไรต่างๆก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครับอย่างเช่นเรื่องการเช็คอินครับจริงๆแล้วผมได้ทำการเช็คอินผ่านแอป Marriott Bonvoy มาก่อนซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วก็มาอยู่ในห้องพักได้หลายชั่วโมงแล้วในแอปยังขึ้นว่า See you soon อยู่เลยครับยังไม่ได้โมบายคีย์การ์ดที่สามารถใช้มือถือในการเปิดประตูห้องได้สระผมเสร็จแล้วพอจะถูสบู่ปรากฏว่าหมดครับยังดีที่ติดโชกุบุสึมาจากเมืองไทยผมก็โทรไปขอสบู่ขวดใหม่มาครับพนักงานเขาก็เอาสบู่มาให้แต่ให้เปลี่ยนเองแต่เราก็ไม่รู้ครับว่ามันดึงออกยังไงอาหารเช้าก็จะอยู่ที่ชั้นล่างติดกับล็อบบี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมปังผลไม้และซีเรียลต่างๆตรงนี้ก็เป็นมุมโยเกิร์ตครับส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมกาแฟน้ำผลไม้และนมเวลามาโรงแรมที่อเมริกาถ้าเขาบอกว่าฟรีอาหารเช้าหรือว่ารวมอาหารเช้าก็อย่าไปนึกถึงอาหารเช้าแบบเมืองไทยครับคนละเรื่องกันเลย
ายในโรงแรมก็จะมีห้องซักอบผ้าด้วยครับเป็นแบบเซลฟ์เซอร์วิสก็โหลดละ2 เหรียญ 25 เซนต์ครับในตอนต่อไปผมก็จะพาไปเที่ยวเมืองนิวออร์ลีนส์กันต่อโดยจะเน้นในด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมต่างๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนต่อไปให้ผมด้วยนะครับ